อวสานครับจบแล้วครับผมอวสานเพิ่งมาเห็นครับผมอวสานคุณมาแล้วคุณน้ำมาอยู่บ่ได้แล้วจบเลยครับโอ้ยอวสานครับของตะปูเขาเป็นตะปูตอกที่เอาอยู่ร้อนตะปูเลยคุณเพิ่งมาเห็นอวสานเพิ่งมาเห็นจบแล้วจบแล้วครับจบกันจบอวสานเพิ่งมาเห็นอุ้ยเบิดมาอีกแล้วครับผมอยากท่วมอีกแล้วครับท่วมมาโลดตกมาเลยดูหน้าให้เก่าละคุณอุ้ยเหลืองแผลพิทยาเลยมาอะไรนี่มาแล้วโลบปัดมาแล้วครับคือหวานก็มาทำอีกเรื่องฝนมาจากทางประสาทครับผมสิบปั๊บกล่องไม้ครับผมลองเบิ่งครับอันนี้ความชัดระดับ 4K ครับผม 4K ให้เบิ่งครับบรรยากาศครับผมโอ้คุณลมมาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณโอ้บนหนาวเราบีเลยครับคุณโยนเลยครับผมนาตัวมาอีกแล้วตัวนี้แล้วผมว่าลูกนี้นักสุดในโลกปีแล้วผมว่านักสุดในโลกหลายปีแล้วลูกนี้น่ากลัวจริงครับตกมาแท้ได้เพราะว่าบอลจะได้กับตกแท้นะบอลอยากให้ตกครับผมโอ้ตกทางสุรินทร์เลยมากคือมองว่าในเรื่องเลยขาเบิ้งสิมาบ่บริเฮ็ดยังเอาเลยครับผมโอ้ทำไมโตกนี่บนสีนี้เห็นงานมวยนี่เป็นอย่างที่ว่าโลกอื่นนอกอวกาศไหมครับอยากเห็นไหมว่าเห็นที่ไหนครับผมสิไปตัดงานใหม่เลยครับมาเห็นเสาครับพักเลยผมไม่ได้ไม่เขาน้ำท่วมมันนั่นสีตะปูก็ไม่ได้ต่อไว้มีน้ำยังค้างอยู่เลยครับอันนี้ทางไม่ออกเลยครับตะวันออกมาแล้วครับพายุเปิดแล้วครับพายุเปิดแล้วเพิ่งสีเย่มากเลยครับโอ้เห็นได้สิไหมลมมาเที่ยวไปเลยครับผมรุดเลยครับผมเปรตโตก็ต้องไงลมพัดตีเสียของเลยครับโอ้เห็นได้ดีหน่อยเปิดเลยเพิ่งสีมาแล้วพายุงาน
เราสกุลเอาหลุดไปมาถึงบ่ได้บ่ทันบ่ทันปล่อยแล้วยังบ่ได้ครับยังโม่ครับผมทำอะไรไม่ได้เลยผมคิดว่าที่ลมมันจะแห้งมากติดกันเลยเปียกคักๆจนเปียกอีกแล้วงานบนคิดว่าลมที่มาทางปีอย่ามาเด้อสาธุขอร้องอย่ามาเด้อคนเอ้ยก็ต้องมาเนาะมาแต่ลูกไปซะ